Royette News Stories อันนี้รถแรกนะคะค่ะลงมาไปเรื่อยๆถามคอสถามญาติด้วยว่าแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างญาติได้เห็นเหตุการณ์กันรู้แต่ว่าหมดสติแต่ก่อนหน้านั้นได้ประวัติว่าเหมือนต่อไปอยู่นี่แหละค่ะฟังไปเรื่อยๆพอเตรียมคลิปด้วยค่ะคิดว่า7.5นะคะโปรเกตค่ะสมมติเครื่องดีฟิปมาถึงครับสมมติเครื่องดีฟิปมาถึงดีฟิปมาเราก็ติดเครื่องฟังปอดด้วยหาคอสคุณหมอทิวพร้อมค่ะครับผมนายแพทย์สุภกรสมสะอาดนะครับวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาล101ค่ะวันนี้ประจำฐานของก็เป็นระดับ A เนาะ ACLS นะครับก็คือเป็นวัดไกด์ไลน์การกู้ชีพหรือการ CPR พื้นฐานนะครับมีการสมมติว่าคนไข้เป็นอะไรใช่ครับก็ในโจทย์นี้ก็คือเป็นคนไข้หมดสติโดนไฟช็อตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับก็มีเครื่องดีฟิวเครื่องมอนิเตอร์หัวใจเนี่ยมาดูก็จะมีตามไกด์ไลน์ครับว่าเขาจะต้องช่วยเหลือแบบไหนเนาะก็คือคนไข้หัวใจหยุดเต้นเลยอยู่ที่หน้าบ้านนะครับก็เป็นวัดการช่วยเหลือของแพทย์ด้วยว่าสามารถทำตามไกด์ไลน์ได้ถูกต้องหรือเปล่าเรียกได้ว่าสถานการณ์เสมือนจริงเลยทีเดียวอุปกรณ์ก็ครบครับค่ะแล้วเท่าที่ผ่านมาแต่ละโรงพยาบาลหรือว่าแต่ละทีมกู้ชีพเป็นยังไงบ้างคะครับก็ใช้ได้นะครับโดยรวมแล้วก็เป็นคุณหมอที่จบออกไปตามโรงพยาบาลอำเภอมาก็ทำถูกได้เกินครึ่งเนาะเกือบเต็มก็หลายโรงพยาบาลแล้วนะครับก็มีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีปัญหาไม่ได้ซีเรียสครับก็บอกกันไปค่ะแต่ว่าถ้าสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยก็คือคนไข้สามารถไว้วางใจได้ถูกต้องไหมคะครับไว้ใจได้ครับจะให้ฝากถึงผู้ชมไหนคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสามารถปรึกษาหรือว่าสามารถขอความช่วยเหลือได้ยังไงครับก็ถ้าเจอเหตุการณ์จริงเนาะก็เบอร์ฉุกเฉินนั่นแหละครับ1669นะครับก็รีบโทรติดต่อก็จะมีทีมช่วยเหลือนี่แหละเราเข้าไปช่วยนะครับค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะเครื่องดีฟิปมาถึงแล้วครับติดเครื่องต่อครับขอตรวจร่างกายหน่อยนะคะคือไอ้ครั้งแรกสมมติว่าเป็นอาหารเนาะวัดไข่ให้ได้แล้วเราก็ดีที่เราไม่ได้ไม่ค่ะเราที่หลอดร้อนเราร้อนเลยค่ะทุกคนเราพลิกไข่ได้ไหมไข่ตั้งใจได้จ้าเดี๋ยวเราวัดเป็นวันนั้นแล้วค่ะเด้อเมื่อแล้วค่ะเดี๋ยวตามไปน้องไข่กันเป็นจะไข่วัดก็แบบไรค่ะโอ้ยไข่กับซุ้มมือค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการจำลองสถานการณ์เหมือนจริงค่ะซึ่งโรคที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นั่นก็คืออีโบลาก็ถูกนำมาเป็นทักษะในการทดสอบในครั้งนี้ด้วยซึ่งตอนนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะฐานอีโบลานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะดิฉันรัชนีกรนะคะไข่หินนะคะอยู่ฐานอีโบลาเรามีกรรมการทั้งหมด4ท่านนะคะกรรมการ4ท่านนะคะพอดีกำลังถ่ายทำอยู่นะคะกรรมการทั้งหมด4ท่านนะคะจะมีคุณหมอด้วยนะคะแล้วก็มีพยาบาลนะคะคือในฐานของเรานี่จะเป็นฐานอีโบลาเราจะเน้นในเรื่องของการถ้าเกิดเราเจอผู้ป่วยอีโบลาต้องมีการแยกผู้ป่วยให้ได้คำว่าแยกหมายถึงต้องแยกออกจากผู้ป่วยอื่นและแยกออกจากญาติในสถานการณ์วันนี้เราจัดให้มีญาติมาด้วย1คนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยการแยกผู้ป่วยเสร็จแล้วเน้นคือทางบุคลากรสาธารณสุขจะต้องเน้นการสวมอุปกรณ์ให้ถูกต้องแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยให้ถูกต้องจึงจะสามารถเซฟตัวของบุคลากรในการดูแลผู้ป่วยได้นะคะแล้วก็แยกญาติออกเพื่อให้ญาติเนี้ยเป็นกลุ่มถือว่าเป็นการสัมผัสใกล้ชิดต้องมีการติดตามเจ้าหน้าที่งานสอบสวนโรคเพื่อมาที่จะสอบสวนแล้วก็ติดตามผู้ป่วยรายนี้ต่อไปว่ายังมีผู้สัมผัสใกล้ชิดในครอบครัวเขาอีกทั้งหมดกี่คนเสร็จแล้วนะคะในการดูแลของเราก็คือจะต้องมีการประสานทางโรงพยาบาลจังหวัดในการรับผู้ป่วยมีการแยกผู้ป่วยแล้วก็เตรียมทีมในการรับนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
บุคลากรเนี่ยสามารถจะสวมชุดได้ถูกต้องเหมาะสมกับตนเอง ป้องกันความปลอดภัยให้ตัวเองอันที่สองก็คือในการถอดก็ต้องถอดได้อย่างปลอดภัยให้ถูกต้องด้วย เพราะว่าการถอดถ้าเกิดสัมผัสตัวถ้าเกิดไม่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้ตัวผู้ปฏิบัติงานนี่สามารถติดเชื้อจากการปฏิบัติงานในครั้งนี้ได้นะคะฐานเราก็เรียกได้ว่าทุกอย่างก็คือเหมือนจริงหมดเลยอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนจริงหมดเลยค่ะแล้วก็มีลวงด้วยค่ะจะลวงอุปกรณ์บางอย่างมันเกินจำเป็นแล้วก็ไม่ถูกต้องเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นเสื้อกาวตัวนี้ค่ะเป็นผ้าถ้าเกิดไม่ได้ใช้แต่ถ้าเกิดเลือกไปใช้หมายถึงคุณจะนำแหล่งสะสมเชื้อมาบวกที่ตัวเองเราจะเน้นเป็นกาวผ้ากันน้ำด้วยกาวกันน้ำนี่ค่ะอุปกรณ์พวกนี้ได้หมดถุงมือตัวนั้นก็ไม่ถูกค่ะเป็นถุงมือสำหรับเก็บขยะถุงมือสำหรับเอาไปล้างเครื่องมือแต่ถุงมือสำหรับที่จะใช้งานก็จะเป็นตัวนี้แต่จริงๆจะมีถุงมือชนิดหนึ่งที่ใช้ถูกต้องแต่วันนี้เราไม่ได้นำมาก็ถือว่ายึดตัวนั้นเป็นตัวนั้นไปนะคะก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่นที่เลือกให้ใช้ตามความเหมาะสมถ้าใส่อุปกรณ์ที่ใส่แล้วถอดยากคนใส่ก็จะลำบากแต่ถ้าเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวเองก็จะถอดได้ง่ายไม่สัมผัสตัวก็ถือว่าคนก็ปลอดภัยในการปฏิบัติงานเรียกได้ว่าบุคลากรด้านการแพทย์เนี่ยก็น่าจะมีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้วล่ะสำหรับโรคเหล่านี้แต่ถ้าเป็นคนไข้หรือว่าเป็นญาติคนไข้ที่มีความใกล้ชิดเราจะมีวิธีสังเกตยังไงไหมคะหรือมีวิธียังไงบ้างที่จะระวังในสิ่งเหล่านี้สำหรับตัวญาติหรือผู้ป่วยเนี่ยถ้าเกิดสัมผัสใกล้ชิดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยังไม่รู้แต่ตอนนี้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องข่าวสารมันมากขึ้นเขาจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดเดินทางมาจากประเทศนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะระวังแล้วเพราะว่าสื่อของเรามันออกไปทั่วโลกนะคะเสร็จแล้วส่วนหนึ่งก็คือการที่มาโรงพยาบาลเนี่ยเราจะแนะนำเขาซ้ำอีกรอบนึงว่าคุณเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดอาการดังต่อไปนี้จะต้องระมัดระวังแล้วถ้าเกิดคุณกลับไปอยู่ที่บ้านทางเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคเนี่ยจะติดตามคุณนับจากวันที่สัมผัสกับผู้ป่วยเนี่ยไปอีก21 วันตามระยะของการฟักตัวของโรคนี้นะคะเขาก็จะถูกเฝ้าระวังโดยการวัดไข้วันละ1 ครั้งแล้วก็มีโทรศัพท์แจ้งมาที่ตัวเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่งานสอบสวนโรคในแต่ละพื้นที่นะคะสำหรับหลังจากนั้นปุ๊บก็จะกักบริเวณก็คือไม่ให้ออกไปชุมชนไม่ให้ออกไปสัมผัสกับคนอื่นอีกแต่ถ้ามีการออกไปก็ต้องติดตามแล้วก็ตามคนที่เขาสัมผัสว่ามีกี่คนเพื่อตามเก็บเข้ามาติดตามอาการให้ได้ค่ะเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนจะต้องรัดกุมป้องกันโรคระบาดนี้ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดตัวของญาติไม่รู้เนี่ยแล้วก็ให้ข้อมูลไม่ครบก็เป็นอันตรายเหมือนกันเพราะบางทีญาติก็จะปิดบังข้อมูลก็จะบอกว่าวันนี้ที่ครอบครัวก็มีแต่เขาคนเดียวอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นการติดตามการรู้ที่อยู่ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทีมสอบสวนโรคที่จะต้องลงไปถึงพื้นที่เลยค่ะเพราะฉะนั้นญาติผู้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยเองไม่ต้องปิดบังข้อมูลทางโรงพยาบาลโดยใช่ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆด้วยค่ะต้องมีการให้ข้อมูลค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง4 ท่านมากๆเลยนะคะมาให้ความรู้ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ Royette News Stories